จากตัวนี้เนี่ย รู้จักกันด้วยเหรออ้าวแล้วรู้ได้ผืออ่ะพี่ ไม่รู้มันเป็นตะปูเดี๋ยว เหร เรา อ ต้องหาตะปูพับเราต้องเอาเชือกเรามามัด เออได้แล้วซื้อตั้งหลายบาทพี่ แพงเฉย เออ ๆขายได้กันน้องเนี่ย ค่ะมัดตาผีหาผือไหม มันต้องเอาตะปูมาเกี่ยว ไม่งั้นก็ลวดเดี๋ยวต้อง